เอาไปเปิดเปลี่ยนเถื่อนก็เลย3 นาที 50วันเนี่ยเวลาเปิดได้2 ครั้งพี่กลับไม่เอาใหม่ผมให้ใหม่กอไปที่3 นาที 50พี่ใช่ครับผมเป็นการเปิดเพลงที่ช่วงเวลาที่3 นาที 50ขออนุญาตครับเขาเปิดทั้งเพลงคืนนี้ก็ไม่เสร็จครับต้องเปิดตำแหน่งที่3 นาที 50ครับกดรีโมทโชว์ทู3.50เปิดเป็นเวลา30 วินาทีนะครับได้ครับเร่งไว้เลย3 นาที 50 3 นาที 50 วินาทีกูบอกแล้วกูเป็นกลางไงเส้นอย่าขยับรถกรรมการพร้อมนะครับพร้อมนะครับพี่3 2 ลงไปเร่งไปเลยพอเห็นสกอร์ชัดเจนนะครับนักแข่งครับจะพวกเราดูนักเล่นกันเลยครับเร่งเลยเบรกดันมาเลยไปไหนวะไอ้จ๋าเอาดันไปครับเร่งเลยดันคันเร่งหรือดันเกียร์ครับอย่ามาเล่นกันที่เล่นดันเกียร์เข้าไปเลยครับไปมาเลย3 2 1หมดเวลาลืมเปิดเตะป่ะเดี๋ยวสกอร์ที่ได้นะครับการแข่งรอบแรกครับ 107.32 pp นะครับในรอบแรกการแข่งคนนี้ครับสำหรับรุ่น12 นิ้ว4 หลอดในครั้งแรกนะครับสู่แล้วก็ทำสกอร์ไปที่ 107.32 ครับเมื่อยว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงครั้งแรกผ่านไปอย่าเพิ่งตกใจยังเหลืออีก1 ครั้งซ้อมครับเป็นการซ้อมเฉยๆไม่ซ้อมเอาอีก1 รอบเหลืออีก1 รอบถ่ายรูปเดี๋ยวรอบเดียวแป๊บนึงเดี๋ยวให้อาจารย์อ่านเทปนักแข่งก่อนเดี๋ยวอาจารย์อ่านติวนักแข่งให้ครับผมเราต้องรับนะครับผลิตงานหน้าใหม่นะครับทุกทีมงานครับถือว่างานนี้เป็นครั้งแรกของวงการรถไฟไทยถือว่าประเทศไทยเลยครั้งแรกเป็นครั้งแรกนะครับที่การจัดแข่งวัดเดซิเบลตัวรถบัสนะครับแล้วคุณไม่ต้องกลัวคุณได้ที่ 1แล้วสกอร์คุณจะไม่ใช่ว่าแข่งกันเดียวไม่ได้1 ปีถ้าใครทำลายคุณไม่ได้คนคนนั้นจะเป็นที่ 2คุณจะไปแข่งสมมติเราจัดอีกครั้งหนึ่งสมมติคุณที่จัดอีกครั้งหนึ่งไปแข่งที่ไหนสกอร์พี่ได้เท่าสมมติได้เท่านี้แต่ไอ้นั่นไปแข่งไอ้นั่นได้สกอร์น้อยกว่าพี่ไอ้นั่นได้ที่ 2อยู่ที่นี่เป็นที่ก็ยังเป็นของประเทศไทยครับในรุ่นเดียวกันแต่ว่าในสกอร์สำหรับวันนี้ครับเป็นการจดบันทึก